ประวัติศาสตร์ราชวงศ์โจวตะวันออกตอนกบฏไถ่สู่ไต้108 ปีก่อนพุทธกาลพระเจ้าโจฮุยอ๋องได้สวรรคตลงฉีหวนกงได้เรียกระดมทัพ8หัวเมืองเดินทัพมาเมืองหลวงตามที่เคยได้ร่วมดื่มน้ำสาบานต่อกันว่าจะร่วมกันสถาปนาให้ไถ่จือเจิ้งบุตรชายองค์โตได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์รัชกาลที่6แห่งราชวงศ์โจวตะวันออกทรงมีพระนามว่าพระเจ้าโจเซียงอ๋องพระเจ้าโจเซียงอ๋องทรงสำนึกในพระคุณของฉีหวนกงก็ทรงแต่งตั้งโต๊ะจีนเลี้ยงเหล้าและพระราชทานรางวัลเป็นจำนวนมากแล้วยังทรงพระราชทานอาหารเครื่องเส้นที่ทางราชสำนักใช้เส้นไหว้บวงสรวงดวงพระวิญญาณของกษัตริย์และเหล่าอ๋องต่างๆที่ล่วงลับไปแล้วให้แก่ฉีหวนกงฉีหวนกงพอทราบว่าพระองค์ทรงมีพระเมตตาพระราชทานเครื่องเส้นลงมาก็รู้สึกดีใจยิ่งนักสั่งให้ขุนนางไปปลูกหอสูงตั้งโต๊ะบูชาจุดธูปเทียนหอมเพื่อรอรับพระราชทานเครื่องเส้นครั้นได้รับพระราชทานแล้วฉีหวนกงก็นำเครื่องเส้นออกแจกจ่ายแก่เจ้าเมืองต่างๆโดยทั่วกันและตั้งสัตย์สาบานว่าจะช่วยค้ำจุนกษัตริย์พระองค์ใหม่สืบต่อไปนอกจากนี้ฉีหวนกงยังทำการอบรมสั่งสอนเจ้าแคว้นต่างๆให้ตั้งอยู่ในคุณธรรมประเพณีและจริยวัตรอันดีงามโดยบอกว่าหากกษัตริย์มีบุตรชายหลายคนก็ควรแต่งตั้งให้บุตรชายองค์โตสืบทอดตำแหน่งกษัตริย์องค์ต่อไปจึงชอบด้วยธรรมเนียมแต่โบราณพระเจ้าโจเซียงอ๋องทรงครองราชย์ต่อมายืดยาว10 กว่าปีครั้นถึง94 ปีก่อนพุทธกาลได้เกิดเหตุวิวาททะเลาะกันระหว่างแคว้นเจิ้งและแคว้นเหวยในการแย่งชิงหัวเมืองน้อยกันพระเจ้าโจเซียงอ๋องทรงเห็นว่าอันแคว้นเจิ้งนี้ไม่เคยส่งบรรณาการมาถวายช้านานแล้วหันไปสวามิภักดิ์แก่ฉูเชิงอ๋องแทนเห็นควรจะรีบสั่งสอนไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่เมืองต่างๆสืบไปครั้นจะให้เหล่าขุนนางทหารหลวงยกไปถล่มแคว้นเจิ้งพวกขุนนางก็ทัดทานว่ามิควรเพราะกำลังทหารหลวงนั้นมีน้อยนักขืนส่งไปมีหวังต้องถอยทัพหัวซุกหัวซุนกลับเข้าเมืองหลวงแน่จึงมีรับสั่งให้ทรงราชองค์การไปยังแคว้นตี้เป็นดินแดนของพวกเผ่าตี้หลงคนเถื่อนขอให้เจ้าแคว้นตี้ยกทัพไปบุกแคว้นเจิ้งจากนั้นเจ้าแคว้นตี้ก็ยกทัพเข้าปล้นเมืองต้าเหลียงของแคว้นเจิ้งได้สำเร็จแล้วก็ส่งของที่ปล้นชิงได้มาถวายราชสำนักเป็นจำนวนมากพระเจ้าโจเซียงอ๋องทรงโสมนัสยิ่งนักพวกขุนนางก็ทูลว่าข้าพเจ้าเห็นว่าพระมเหสีก็สวรรคตมานานแล้วพระองค์ควรจะหาสนมนางใดขึ้นปกครองวังในไม่บัดนี้เจ้าแคว้นตี้ทำความดีความชอบใหญ่หลวงข้าพเจ้าทราบว่าลูกสาวเจ้าแคว้นตี้เป็นกุลสตรีมีรูปโฉมงดงามยิ่งนักเห็นควรคู่จะมาเป็นพระแม่แห่งแผ่นดินพะยะค่ะเมื่อได้ฟังดังนั้นพระเจ้าโจเซียงอ๋องก็ทรงยินดียิ่งนักรับสั่งให้พวกขุนนางตั้งขบวนแห่ขันหมากไปสู่ขอลูกสาวเจ้าแคว้นตี้มาเป็นพระมเหสีทันทีซึ่งพอเจ้าแคว้นตี้รู้ข่าวก็ยินดียกบุตรสาวชื่อว่านางสวีขุยให้พระเจ้าโจเซียงอ๋องทันทีพระนางสวีขุยเดินทางมาถึงเมืองหลวงแล้วพระเจ้าโจเซียงอ๋องทรงทอดพระเนตรว่าที่เจ้าสาวก็ทรงหลงรักยิ่งนักจึงจัดงานอภิเษกอย่างยิ่งใหญ่ให้นางขึ้นเป็นพระมเหสีปกครองฝ่ายในมีสิทธิเด็ดขาดพระมเหสีสวีขุยเพิ่งแตกวัยสาวมีหน้าตางดงามมากผิวพรรณเต่งตึงทั้งยังห้าวหาญไม่เกรงกลัวผู้ใดมีความสามารถในการขี่ม้ายิงธนูเหมือนชายชาตรีเนื่องจากธรรมเนียมของพวกตีหลงคนเถื่อนเขาจะไม่แบ่งแยกชายหญิงชัดเจนสมัยอยู่แคว้นตี้พระองค์ก็มีชีวิตอิสระจะเข้าป่าสงวนขี่ม้าล่าเสือดาวก็ทำได้สะดวกแต่พอต้องมาเป็นพระแม่ของแผ่นดินและมีกฎปฏิบัติธรรมเนียมอันเคร่งครัดของราชสำนักก็ทำให้รู้สึกอึดอัดยิ่งนักด้านพระเจ้าโจเซียงอ๋องก็ทรงแก่ชราแล้วกำลังวังชาและพระสิริโฉมก็ไม่เต่งตึงเหมือนก่อน
ทำให้พระมเหสีสวีขุยยิ่งเบื่อเข้าไปใหญ่วันหนึ่งพระมเหสีสวีขุยก็ทรงอ้อนวอนขอให้พระเจ้าโจเซียงอ๋องพาออกไปล่าสัตว์บ้างพระเจ้าโจเซียงอ๋องเห็นพระมเหสีขอร้องก็ทรงปฏิบัติตามทันทีสั่งให้เรียกระดมเหล่าขุนนางและเชื้อพระวงศ์ออกไปล่าสัตว์บนเขานอกเมืองกันอย่างคับคั่งในการล่าสัตว์ครั้งนี้พระองค์อยากให้พระมเหสีทรงพระเกษมสำราญจึงมอบหมายให้พระอนุชาไถ่สู่ไต้คอยขี่ม้าล่าสัตว์เป็นเพื่อนกับพระมเหสีสวีขุยส่วนพระองค์ก็ประทับอยู่บนพลับพลาดื่มน้ำจันทร์พูดคุยกับเหล่าขุนนางเป็นที่สนุกสนานช่วงนั้นไถ่สู่ไต้กำลังอยู่ในวัยหนุ่มใหญ่ท่วงท่าองค์อาจหน้าตาก็หล่อเหลาเปี่ยมด้วยสง่าราศีพูดจาก็ไพเราะพอพระมเหสีสวีขุยได้ใกล้ชิดก็เริ่มมีใจให้พระอนุชาของพระสวามีเข้าเต็มเป่าทั้งสองก็ขี่ม้าล่าสัตว์กันตั้งแต่เช้ายันค่ำอย่างเปรมปรีก่อนจากกันพระมเหสีสวีขุยก็แอบบอกไถ่สู่ไต้ว่าคืนนี้เจ้ามาพบข้าในตำหนักนะพอพระเจ้าโจเซียงอ๋องพาเหล่าขุนนางและพระมเหสีสวีขุยเสด็จกลับวังแล้วก็สั่งให้เอาสัตว์ที่ล่ามาได้จัดงานเลี้ยงฉลองกันส่วนพระมเหสีสวีขุยก็อ้างกับพระเจ้าโจเซียงอ๋องว่าวันนี้หม่อมฉันขี่ม้ามาทั้งวันรู้สึกเหนื่อยมากขอเข้าพักในวังก่อนนะเพคะพระเจ้าโจเซียงอ๋องเห็นว่าจริงเพราะไปขี่ม้าตั้งแต่เช้าไม่กลับมาเสวยพระกยาหารตอนกลางวันเลยก็ทรงอนุญาตส่วนไถ่สู่ไต้ก็อ้างว่าจะไปเข้าเฝ้าพระมารดาฮุยไทเฮาจึงเสด็จเข้าในวังหลวงเช่นกันในคืนนั้นเองพระมเหสีสวีขุยกับไถ่สู่ไต้ก็คบชู้สู่ชายหญิงเกินเลยกันไปถึงไหนๆต่อแต่นั้นมาไถ่สู่ไต้ก็อ้างว่าเข้าเฝ้าพระนางฮุยไทเฮาพระมารดาแต่กลับลอบไปเป็นชู้กับพระมเหสีสวีขุยอยู่เนืองๆพระมเหสีสวีขุยก็หลงรักไถ่สู่ไต้มากขึ้นทุกวันจนสองคนเริ่มคบคิดกันจะกำจัดพระเจ้าโจเซียงอ๋องและชิงราชสมบัติมาเสียวันหนึ่งไถ่สู่ไต้ก็มาดื่มสุราเสพสุขกับพระมเหสีสวีขุยตามปกติไถ่สู่ไต้ได้ดื่มสุราไปมากก็มึนเมามากนึกอยากจะร้องเพลงขึ้นมาเลยให้นางกำนันชื่อนางเสี่ยวจงมาเป่าคลีคลอเป็นจังหวะตามไปไถ่สู่ไต้ก็ร้องเพลงอย่างสนุกสนานพอร้องนานเข้าให้ความหื่นก็บังตาคิดจะปลุกปล้ำจับนางเสี่ยวจงทำภรรยานางเสี่ยวจงสะบัดหนีจากอ้อมกอดของไถ่สู่ไต้ได้แล้วหลบหนีออกจากตำหนักของพระมเหสีสวีขุยไปเข้าเฝ้าพระเจ้าโจเซียงอ๋องกราบทูลเรื่องบัตรสีบัตรเถลิงของพระอนุชากับพระมเหสีให้พระองค์ทราบพอพระองค์รู้เรื่องก็ทรงพิโรธยิ่งนักชักพระแสนกระบี่จะเสด็จไปตำหนักของพระมเหสีสวีขุยทันทีแต่พอพระดำเนินไปไม่ไกลก็ทรงรำลึกได้ว่าไถ่สู่ไต้มีฝีมือดาบเก่งกาจยิ่งนักพระองค์ก็แก่ชรามากแล้วคงสู้ไถ่สู่ไต้ไม่ได้จะไปแต่พระองค์เดียวก็เกรงจะเป็นอันตรายเลยคิดจะรอให้ฟ้าสว่างก่อนค่อยส่งทหารไปจับตัวไถ่สู่ไต้มาไต่ถามสอบสวนฝ่ายพระอนุชาไถ่สู่ไต้พอใกล้ฟ้าสางก็ส่างเมาพอจำความได้ลางๆก็เกรงว่าเรื่องจะใหญ่โตจึงเสด็จหลบหนีออกจากพระราชวังไปก่อนเช้าส่วนพระมเหสีสวีขุยนั้นถูกพระเจ้าโจเซียงอ๋องจับกุมตัวไว้และทำการไต่สวนพวกนางกำนันในตำหนักก็ล้วนรับสารภาพว่าพระมเหสีสวีขุยเป็นชู้กับไถ่สู่ไต้จริงพระองค์จึงสั่งให้ถอดนางออกจากตำแหน่งพระมเหสีแล้วเอาไปขังไว้ในตำหนักเย็นไถ่สู่ไต้พอหนีออกจากวังหลวงแล้วก็คิดว่าความผิดครั้งนี้ใหญ่หลวงนักคงไปขอพระราชทานอภัยไม่ได้แน่ๆก็หลบหนีไปแคว้นตี้เข้าพบเจ้าแคว้นตี้ผู้เป็นบิดาของพระมเหสีสวีขุยทำการโกหกต่างๆนานาว่าพระเจ้าโจเซียงอ๋องไม่โปรดปรานพระมเหสีสวีขุยแล้วบัดนี้พระองค์ได้จับนางไปขังไว้ในตำหนักเย็นแล้วเจ้าแคว้นตี้ผู้เป็นบิดาคิดว่าสิ่งที่ไถ่สู่ไต้กล่าวมาเป็นเรื่องจริงก็โกรธนักหาว่าราชสำนักโจไม่ให้เกียรติเขาจะยกทัพแคว้นตี้ไปเหยียบราชธานีให้ราบเป็นหน้ากรองเพื่อแก้แค้นไถ่สู่ไต้
ก็นำทัพเมืองตี้มีไพร่พล10,000 นายยกทัพไปโจมตีเมืองหลวงลั่วอี้พระเจ้าโจเซียงอ๋องส่งขุนทหารออกต้านทานรบแต่ก็แพ้ย่อยยับกลับมาพระองค์ทรงเห็นว่าคืนอยู่สู้ต่อคงซีแง่แก่ก็เลยขึ้นรถพระที่นั่งเสด็จออกจากเมืองหลวงไปพร้อมกับขันทีและขุนนางคนสนิทไม่กี่คนจากนั้นไทซูไต้ก็นำทัพแคว้นตี้เข้ายึดเมืองหลวงไว้และปล่อยตัวพระมเหสีสวีขุยออกจากตำหนักเย็นและเปิดท้องพระคลังเอาสมบัติและเงินทองมาแจกจ่ายแก่พวกทหารแคว้นตี้เป็นอันมากแล้วก็เข้าเฝ้าพระนางฮุยไถเฮาพระมารดาพระนางฮุยไถเฮาเห็นไทซูไต้ปลอดภัยกลับมาก็ยินดียิ่งนักหัวเราะจนล้มลงสิ้นพระชนม์ไปไทซูไต้พอเห็นพระมารดาสิ้นพระชนม์แล้วก็ให้ปิดข่าวและเขียนราชองค์การปลอมอ้างว่าพระนางฮุยไถเฮาให้แต่งไทซูไต้ขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดินสืบไปและตั้งพระมเหสีสวีขุยขึ้นเป็นพระมเหสีของตนอย่างไรก็ตามพวกขุนนางและราษฎรในเมืองหลวงล้วนชิงชังไทซูไต้กับพระมเหสีสวีขุยมากจึงแต่งเพลงล้อเลียนว่าไอ้คนอักตันยูแย่งเมียพี่เป็นชู้ทิ้งศพแม่มันจักไม่ตายดีไทซูไต้ได้ยินเพลงดังกล่าวจากพวกขันทีก็คิดว่าคนเมืองหลวงเห็นทีจะไม่จงรักภักดีต่อเราควรจะย้ายไปประทับที่เมืองหวางเฉิงแทนเพื่อป้องกันอันตรายว่าแล้วก็ย้ายกองทหารองครักษ์ไปประทับกับพระมเหสีสวีขุยที่หวางเฉิงไม่กลับมาเมืองหลวงอีกด้านพระเจ้าโจเซียงอ๋องทรงเสด็จหนีมาถึงชายแดนแคว้นเจิ้งพวกคนติดตามและม้าก็เหนื่อยเป็นกำลังจึงแวะหยุดพักที่บ้านชาวนาจนครอบครัวหนึ่งบ้านนี้มีเพียงหญิงม่ายนางหนึ่งชื่อว่านางเฟิงซีพอนางเฟิงซีเห็นคนมาขอพักก็ให้ที่พักและน้ำท่าด้วยความโอบอ้อมอารีครั้นพิจารณาหน้าตาและราศีของผู้พลัดถิ่นมาก็พูดว่าข้าพเจ้าเป็นชาวไร่ชาวนาหามีสติปัญญาหลักแหลมไม่แต่เห็นท่านมีสง่าราศีหนักหนาใบหน้าผ่องใสเต็มไปด้วยบารมีเห็นทีท่านจะเป็นขุนนางผู้ใหญ่หรือทายาทผู้ดีมีสกุลเป็นแน่ทำไมถึงได้ต้องลำบากเดินทางพลัดถิ่นจากบ้านจากเมืองมาด้วยเล่าพระเจ้าโจเซียงอ๋องได้ยินก็ตรัสว่าเราคือโอรสสวรรค์องค์ปัจจุบันนางเฟิงซีได้ยินดังนั้นก็ตัวสั่นรีบคุกเข่าลงกราบและทูลว่าเมื่อคืนข้าพเจ้าได้ฝันว่ามีพระอาทิตย์ตกลงหน้าบ้านคงเป็นลางบอกเหตุว่าจะได้มีวาสนาต้อนรับเจ้าแผ่นดินนี่เองสักพักก็มีเด็กหนุ่ม2 คนเดินเข้ามาในบริเวณบ้านนางเฟิงซีจึงให้เด็กทั้ง2มากราบแล้วทูลว่าเด็ก2 คนนี้คนหนึ่งเป็นลูกติดสามีข้าพเจ้าที่ตายไปแล้วอีกคนเป็นลูกของข้าพเจ้าเอง2 พี่น้องนี้กลมเกลียวรักใคร่ช่วยกันทำมาหาเลี้ยงดูข้าพเจ้าพระเจ้าโจเซียงอ๋องได้ฟังนางเฟิงซีเล่าก็ทรงกันแสงตัดว่าลูกชายเจ้า2 คนนี้แม้ไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆก็ยังรักใคร่กันช่วยกันเลี้ยงดูมารดาแต่น้องชายเรากลับไม่รักดีคิดทำร้ายเราจนต้องหนีเอาชีวิตรอดมาช่างน่าน้อยใจยิ่งนักเฉาเหยียนอูที่เป็นขุนนางคนสนิทซึ่งตามเสด็จมาก็กราบทูลว่าอันธรรมเนียมของไพร่กับเจ้านั้นแตกต่างกันไพร่นั้นเห็นความสำคัญในตระกูลเป็นสิ่งสำคัญส่วนธรรมเนียมเจ้าแผ่นดินนั้นเห็นอำนาจเป็นสำคัญพระองค์จะน้อยพระทัยไปใหญ่เลยพระเจ้าค่ะอันหนึ่งพระองค์ก็เป็นโอรสแห่งสวรรค์มีอำนาจบังคับบัญชาเจ้าแคว้นตลอดจนชนป่าเถื่อนทั้ง4 ทิศขอพระองค์รีบเสด็จไปแคว้นเจิงแล้วทรงมีพระราชองค์การให้เจ้าแคว้นต่างๆทั่วแผ่นดินยกทัพไปปราบไทซูไต้คนทรยศด้วยเถิดพระเจ้าโจเซียงอ๋องทรงเห็นชอบด้วยจึงให้ทหารนำราชองค์การไปบัญชาเจ้าเมืองจิ้นเจ้าเมืองเฉินเจ้าเมืองหวยเจ้าเมืองฉีเมืองเฉา
เมืองฉินเมืองซ่งและเมืองเจิ้งให้รวมยกทัพกันมาปราบไทสู่ใต้ชิงราชธานีคืนมาเหล่าเจ้าแคว้นที่ได้รับราชโองการนั้นในขณะนี้มีเพียงจิ้นเหวินกงแห่งแคว้นจิ้นและฉินมู่กงแห่งรัฐฉินเท่านั้นที่เป็นแคว้นใหญ่พอเจ้าแคว้นใหญ่ทั้งสองได้รับราชโองการก็รีบไปเกณฑ์ไพร่พลยกไปโจมตีเมืองหลวงกำจัดไทสู่ใต้ทันทีแคว้นฉินนั้นอยู่ทางทิศตะวันตกหากจะต้องเดินทัพเข้าลั่วอี้เมืองหลวงจะต้องผ่านดินแดนของพวกเจียงหยงคนเถื่อนชินมู่กงเห็นว่าพวกเจียงหยงคงไม่ให้ผ่านทางแต่โดยดีจึงคิดจะขอเดินทัพผ่านแคว้นจิ้นไปสมทบทัพกันเข้าตีเมืองหลวงฝ่ายจิ้นเหวินกงพอทราบว่ากองทัพฉินยกทัพมาถึงชายแดนจะขอผ่านทางก็มีหนังสือไปถึงฉินมู่กงใจความว่ากงจือฉงผู้เป็นบุตรขอกำนับท่านบิดาข้าพเจ้าทราบว่าท่านได้รับราชโองการให้ยกทัพไปปราบกบฏไต้สู่ใต้ซึ่งการนี้ระยะทางไกลนักบิดาก็ชราภาพแล้วเกรงว่าจะได้รับความลำบากอันกบฏไต้สู่ใต้นี้ข้าพเจ้าเห็นว่าแค่เพียงกองทัพเมืองจิ้นก็กระทำการโดยสะดวกอยู่แล้วขอบิดาโปรดรั้งทัพไว้ก่อนด้วยเถิดให้ข้าพเจ้าผู้เป็นบุตรซึ่งเพิ่งได้เป็นเจ้าแคว้นจิ้นได้ทำความดีความชอบแก่องค์กษัตริย์ราชวงศ์โจวตะวันออกสักครั้งชินมู่กงเมื่ออ่านหนังสือของจิ้นเหวินกงแล้วก็บอกแก่เราขุนทหารว่ากงจือฉงบุตรเคยของเราช่างกตัญญูยิ่งนักการปราบกบฏครั้งนี้เราจะมอบให้บุตรเคยของเราเป็นผู้จัดการไปเราจะยกทัพกลับไปเมืองฉินเพื่อฟังข่าวกองทัพฉินจึงล่าถอยกลับบ้านเมืองไปด้านจิ้นเหวินกงก็เร่งยกทัพรถศึก400 คันรวมพลเดินเท้ามีไพร่พล50,000 เศษก็เดินทัพมาถึงเมืองหยางฝานซึ่งเป็นเขตกินเมืองของราชวงศ์โจวเหล่าชาวบ้านเห็นทัพจิ้นยกมาและทราบว่าจะมาช่วยปราบไทสู่ใต้ก็มีความยินดียิ่งนักพากันหอบลูกหอบหลานเอาข้าวปลาอาหารมารับรองกองทัพจิ้นเหวินกงก็ให้ของตอบแทนชาวบ้านตามสมควรแล้วก็ตั้งทัพอยู่ที่เมืองหยางฝานและส่งทัพหน้าเข้าตีเมืองหวางเฉิงฐานทัพของไทสู่ใต้ฝ่ายไทสู่ใต้รู้ว่ากองทัพจิ้นยกมาล้อมเมืองก็ตกใจเพราะไพร่พลทหารโจในเมืองหวางเฉิงมีน้อยมากไม่สามารถต้านทัพจิ้นได้แน่ไทสู่ใต้จึงปรึกษากับพระมเหสีสวีขุยว่าจะหลบหนีกันว่าแล้วก็พากันขึ้นราชรถหลบหนีออกนอกเมืองไปตอนกลางคืนเพื่อไปเมืองตี้แต่ไปได้ไม่ไกลนักก็เจอกองทหารจิ้นดักจับตัวเอาไว้ซึ่งวูชิวนั้นเป็นนายทหารฝ่ายแคว้นจิ้นที่เฝ้าทางอยู่เห็นทหารบอกว่าดักจับราชรถได้บนรถมีชายและหญิงแต่งตัวด้วยเครื่องทรงแบบกษัตริย์ก็คิดว่าคงเป็นไทสู่ใต้กับพระมเหสีสวีขุยแน่ๆเลยให้เอาตัวไปตัดหัวทั้งคู่แล้วก็เอาหัวของคนทั้งสองเข้าไปมอบให้จิ้นเหวินกงพอได้หัวของไทสู่ใต้และพระมเหสีสวีขุยก็ตำหนิหูชิวว่าทำไมไม่จับเป็นมาแล้วส่งตัวให้พระเจ้าโจเสียงอ๋องทรงประทานอาญาหูชิวก็ตอบว่าคนหนึ่งเป็นพระอนุชาแท้ๆอีกคนก็เป็นอดีตเมียรักข้าพเจ้าเกรงว่าเจ้าเหนือหัวจะทรงพระทัยอ่อนจึงตัดสินใจฆ่าพวกมันเสียต่อไปเราจะได้ไม่ต้องวุ่นวายยกทัพมาช่วยอีกจิ้นเหวินกงก็เห็นว่ามีเหตุผลจึงมิได้เอาผิดอะไรบูชิวแล้วให้ทูตส่งหนังสือไปกราบทูลพระเจ้าโจเสียงอ๋องให้เสด็จกลับเมืองหลวงจากนั้นพระเจ้าโจเสียงอ๋องก็เสด็จกลับเข้าเมืองหลวงโดยได้กองทัพเจิ้งตามเสด็จคุ้มกันกลับมาจนถึงเมืองหลวงลั่วอี้จิ้นเหวินกงและเจ้าแคว้นทั้งปวงที่ยกมาช่วยก็รอรับเสด็จอยู่พระองค์ก็เสด็จขึ้นประทับพระที่นั่งในท้องพระโรงพระราชทานรางวัลแก่เหล่าเจ้าแคว้นต่างๆตามความชอบเป็นลำดับไป
ส่วนจิ้นเหวินกงนั้นพระเจ้าโจเซียงอ๋องทรงตรัสถามว่าท่านประสงค์สิ่งใดเราจะประทานให้จิ้นเหวินกงทูลว่าอันเงินทองแพรไหมเพชรนินจินดาเมืองจิ้นก็มีพร้อมแล้วข้าพระองค์อยากจะขอพระบรมราชานุญาตให้ว่าเมื่อใดหากข้าพระองค์หาชีวิตไม่แล้วขอได้จัดงานศพที่ประกอบด้วยเครื่องยศทั้งปวงเสมอด้วยกษัตริย์ด้วยเถิดพระเจ้าโจเซียงอ๋องได้ฟังจึงตรัสว่าอันธรรมเนียมศพระหว่างกษัตริย์และขุนนางนั้นแตกต่างกันจะให้ขุนนางจัดงานศพเสมอด้วยกษัตริย์นั้นผิดประเพณีเราประทานให้ท่านไม่ได้เอาอย่างนี้แล้วกันเราจะมอบเมืองหยางฟานเมืองเหวินเมืองหยวนและเมืองฉวนเหมาสี่หัวเมืองนี้ที่ขึ้นกับเราให้เป็นเมืองขึ้นของแคว้นท่านจิ้นเหวินกงเห็นว่าได้ดินแดนเพิ่มเติมและเป็นพื้นที่สำคัญที่ทำให้แคว้นจิ้นขยายดินแดนลงมาทางใต้ของแม่น้ำเหลืองก็ยินดียิ่งนักรีบก้มลงกราบขอบพระทัยพระเจ้าโจเซียงอ๋องอันเมืองทั้งสี่ที่พระองค์พระราชทานให้จิ้นเหวินกงนั้นเป็นเขตพื้นที่กว้างขวางคิดเป็นเกือบ 80% ของดินแดนราชวงศ์โจวเมื่อเขตครองเมืองของราชวงศ์โจวหายไป4เมืองนี้ราชวงศ์โจวจึงเหลือดินแดนเพียงแค่รอบๆเมืองหลวงลั่วอี้และเมืองหวางเฉิงที่เป็นราชธานีคู่แฝดเท่านั้นส่วนสาอากรที่เคยเก็บได้จากดินแดนรอบๆก็ลดน้อยถอยลงจนแทบหมดสิ้นต่อแต่นี้ไปอำนาจของกษัตริย์ก็อ่อนแอลงเรื่อยๆกองทัพหลวงก็เหลือน้อยนักจนทำได้แค่รักษากองขบวนเดินสวนสนามแห่เกียรติยศเอาไว้เท่านั้นไม่สามารถยกพลไปต่อสู้กับผู้ใดได้อีกเลย